ต้องเก็บของเตรียมไปคลอดแล้วนะคะเร็วมากนี่จริงๆเพิ่ง35วีคนะตั้งใจว่า37วีคเนี่ยจะเป็นช่วงของสัปดาห์ที่คุณหมออยากให้ออกช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่ดีที่สุดคือจะบอกว่าช่วงเนี่ยเป็นช่วงที่เริ่มกับมีอาการท้องแข็งมากขึ้นเรื่อยๆที่ผ่านมาก็บ่นกับพี่แอนบอกว่าแบบท้องแข็งบางทีชอบแข็งกลางคืนแข็งแล้วนอนไม่ค่อยได้แข็งทีมันเหมือนมันปวดร้าวข้างในหมดเลยหายใจก็ยากลำบากแบบพลิกตัวไม่ได้เลยคือขยับตัวแบบไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเป็นปัญหาของการนอนหลับมากๆด้วยใช่แล้วล่าสุดเราก็ถึงวันที่ไปตรวจกับคุณหมอพอดีเราก็เลยแบบได้ถามคุณหมอเหมือนกันก็นี่เป็นคำถามหลักที่คุยกับคุณหมอในรอบนี้เลยใช่งงอยู่ว่าต้องดูยังไงว่าท้องแข็งนี้คือโอเคไหมคือสงสัยว่าอาการเจ็บท้องว่าเจ็บท้องแบบไหนกันแน่ที่เป็นสัญญาณว่าเฮ้ยอันนี้คือการใกล้คลอดแล้วจะบอกว่าเจ็บตรงแถวๆเริ่มคือมันจะมีบีบตัวบ้างนะฮะเดี๋ยวรู้สึกว่ามันตึงขึ้นมามันจะตึงซึ่งบางทีมันจะมีลูกเบาๆลูกหนักๆรู้สึกตกใจเลยสักพักเดี๋ยวมันก็หายไปใช่ใช่แต่อันนี้ถ้าเป็นของจริงต้องมาทุกๆ5 นาทีนะครับแต่ถ้ามันไม่แน่นอนไม่สม่ำเสมอนี่จะเป็นยังปกติโอเคครับงั้นก็ยังปกติแต่บางทีกลางคืนหนูนอนมันก็จะแบบเหมือนอาจจะเป็นเพราะหลับตื่นๆนะมันรู้สึกเหมือนมันมาบ่อยๆหมายถึงมีมาหาเราบ่อยขึ้นนิดนึงแต่ก็ยังคงมีระยะห่างที่มากกว่า5 นาทีเนาะน่าจะค่ะไม่ได้จับเวลา10 นาทีก็ไม่รู้สึกอะไรก็มี15 นาทีครึ่งชั่วโมงไม่รู้สึกบีบก็มีเนาะถูกไหมครับนั่นก็จะเป็นตามธรรมชาติครับในใจพวกเราทั้งสองคนก็รู้สึกว่าแล้วแบบนี้เรียกว่าถี่ไหมแล้วมันก็เริ่มแบบว่าเจ็บๆเสียวๆแป๊บๆแต่ถามหมอมาก็บอกว่ามันก็จะเจ็บแบบรู้ว่ามันใช่แม่พูดอย่างเงี้ยโหแล้วใครจะไปรู้เราก็แสดงสีหน้าแบบงงๆแบบนี้ใส่หมอหมอก็เลยบอกว่าไงงั้นเดี๋ยวมาตรวจให้ดูว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันน่าจะมีเหตุการณ์อะไรหรือเปล่าที่ทำให้เราเสียวท้องหรือว่ามีการน่วงผิดปกติในช่วงที่ผ่านมาหรือท้องแข็งบ่อยขึ้นถ้านอนบางทีเราเหมือนถ้าเราไปคอมเพรสเขาเนาะถ้านั่งอย่างนี้ใช่ป่ะอ๋อกดอย่างเงี้ยหนูนั่งพับบ่อยนะอย่างเงี้ยมันก็คืองอไปกดยอดลูกเขาใช่เหยียดเองไปแบบนี้มันจะไม่ค่อยเป็นถ้าเอ็นจะดีขึ้นหน่อยเอ็นแบบนี้แต่ถ้าเรางอทำมุม45มันก็เหมือนไปกดเขาหนูนั่งแบบนี้บ่อยท้องมันใหญ่ขึ้นท้องมันใหญ่ขึ้นสเปซเราข้างในมันแคบลงโอเคครับการสันนิษฐานของหมอมีข้อแรกคือลูกของเราทั้งสองคนโตขึ้นมากแล้วเป็นไปตามเกณฑ์นะที่เหมือนเราอยากให้น้ำหนักน้องขึ้นอยู่แล้วแหละแต่ว่าอย่างน้องผู้หญิงค่ะก็คือตอนเนี้ยถึง2 โลแล้วอย่างน้อยนะก็เป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่าถ้าผ่าน2 โลได้เนี่ยเราแฮปปี้แล้วเพราะว่าน้องจะแบบไม่ต้องอยู่ตัวอกใช่ซึ่งตอนนี้น้องผู้หญิงครับ ผ่านเกณฑ์เข้าเส้นชัยไปเรียบร้อยแล้ว1 คนน้ำหนักก็โอเคนะครับประมาณ2 โลแล้วนะ2 โลแล้ว2 โลชักคันเดียวตอนนั้นของแฝดน้ำหนักนี้ถือว่าโอเคนะถือว่าดีนะครับตอนนี้ลูกสาวค่ะ 1.7 คราวที่แล้ววันนี้ขึ้นมาเป็น2 กิโลแล้วจากคาดการณ์ก็2 ปลายมีซี2 ปลายเยอะคาดการณ์ก็วันที่คลอดมาคิดว่าสัก2526นะครับดีแล้วครับโอเคกราฟมันอาจจะไม่ได้ชันเหมือนรูปนี้มันจะค่อยๆไปใช่ว่าแฝดมันจะลงนิดมันจะไม่ใหญ่เท่าคันเดียวครับผม 2.5 2.6 นี้น้ำหนักหนูก็ต้องขึ้นอีกสัก2 โลไหมของคุณแม่ของหนูก็เหลือน้องผู้ชายซึ่งถ้าเกิดใครติดตามคลิปของเราทั้ง2 คนมาจะรู้ว่าน้องผู้ชายเนี่ยตามหลังอยู่ตลอดเวลาซึ่งครั้งนี้ก็ตามหลังอยู่นะครับตอนนี้น้ำหนักของน้องผู้ชายเนี่ยอยู่ที่ 1.7 กิโลนะครับอีกนิดนึงก็จะได้ถึง2 กิโลก็คาดว่ารอบหน้าที่จะไปเจอคุณหมอเนี่ยน้องน่าจะถึง2 กิโลนะครับคราวที่แล้วโล 2เหรอโล 4โล 7วันนี้อาจจะลง7ครับหัวนะครับก็34วิถือว่าโอเคนะครับประมาณนี้ก็นับโอเคก็โตของเขาไปเรื่อยๆนะครับก็เลยมาตามกันดูกราฟเขาก็โตไปตามเขาใช่อันนี้ก็อยู่เส้นแบบว่าเส้นล่างเลยเส้นล่างของเกาะล่างเลยเราก็ต้องให้เขาอย่างนี้ไปเรื่อยเกาะไปคนลุ้นเลยขอเส้นอย่างเหนียวแน่นครั้งแรกนี่ A นี่ B วันนี้ B ก็ขยับจาก 1.48 มาเป็น 1.7 โอเคครับ
เยี่ยมเลย ไซส์ประมาณนี้แฮปปี้ครับ แฮปปี้แล้วนะครับ ครับแฮปปี้ สวัสดี โอเคขอให้พี่ผมไปแฮปปี้ครับ กับอันที่สองที่เห็นจากการตรวจก็คือ ทุกคนคงรู้นะว่าลูกเราทั้งสองคนเนี่ยหันหัวลงมาข้างล่างทั้งสองคนแล้วแต่ว่ารอบนี้เนี่ยเราเห็นว่าน้องผู้หญิงอ่ะกลับตัวขึ้นไปอีกแล้วนะครับ คือเอาหัวพลิ ซ ก นอยู่นะ เออ อันนี้ เอาหัวขึ้นไป อยู่ข้างบนแล้ว นะก็จะแบบว่าไม่ได้คุยกับน้องนะคุยกับเท้าน้องคุยกับน้องผู้ชายด้วยคุยผ่านขากัน นี่เปลี่ยนท่าหรือเปล่าหรือท่าเดิม น่าจะเปลี่ยนนะ เปลี่ยนท่าอีกแล้วอะ ตาที่นั่งลงไว้เป็นอะไร เป็นหัวคว่ำคู่ หัวข้างคู่อันนี้คน ใครพลิกกลับ คน ขึ้ ผู้ น ห มา ญิงกับหัวขึ้นมาอยู่บนนี้มีพื้นที่แสดงว่าพื้นที่ยังเยอะให้เขาพลิกตัวได้เนาะ อ๋อที่เขากวาดแสดงว่าเขาพลิกตัว ผู้หญิงกับตอนแรกอยู่ข้างบนแล้วกลับไปอยู่ข้างล่างแล้วกลับมาอยู่ข้างบนแต่น้องผู้ชายก็คือเหมือนเดิม นี่เลย โอ้ นั่นก็คือเป็นสาเหตุว่าการพลิกตัวของเขาในขณะที่ตัวเขาใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเขากวาดเอาตับไตไส้พุงปอดของน้องแพทย์ขึ้นมาด้วย มันก็เลยอาจจะเริ่มหน่วงๆเสียวๆตามซี่โครงแล้วที่หนูบอกพี่เนาะว่าโอ้ยแสบซี่โครงมากเลย แล้วช่วงไหนที่เขาขยับพร้อมกันอะเหมือนแบบ บันเทิงเลยนะ บันเทิงเป็นเหมือนเต้นระบำกันอยู่ข้างในสองคนแบบว่าอ๋ออย่างเงี้ยแล้วพอเขาขยับพร้อมกันนะแป๊บเดียวนะท้องแข็งเลยปุ๊บโอ้ บีบ มาแล้ว ฟีด อ่ะ หยุดเดี๋ยวนี้อย่างเงี้ย ใช่แต่ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีคุณหมอก็บอกว่าโอเคน้องดิ้นแบบ แข็งแรง มีการขยับตัวเยอะๆอย่างเงี้ยซึ่งดีค่ะ แบบ เป็นพัฒนาการ ในส ที่ มอง ดี ที่ ขอ ดี งเขาแล้วก็น้ำหนักเขาก็ขึ้นตามเกณฑ์ทั้งคู่ ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีสิ่งที่คุณแม่ก็คือแค่อดทนไปก่อนแล้วก็เฝ้าระวังช่วงหลังก็เริ่มมีแบบเท้าเริ่มมีพองๆแล้วนิดนึง มีเริ่มบวมแล้วแต่ว่า แต่ก็ ล่าสุดไปเจอพี่ออยนะพี่ออยก็บอกว่าโอ๊ยเท้าไม่เห็นบวมเลยก็ให้ดูนะคือเท้าบวมไม่บวมอ่ะสังเกตได้จากคือเท้าน้องแพทเนี่ยปกติมันก็จะมีเส้นเลือดที่แบบปูดๆออกมาเห็นชัดใช่ปะตอนนี้ข้างหนึงอ่ะยังเห็นอยู่แต่อีกข้างหนึงอ่ะไม่เห็นเส้นเลือดแล้ว นี่เดี๋ยวหนูให้ดูเท้าโอ้ยเอ๊ะแป๊บนึงตอนนี้รู้สึกปุกปุยมากเลย นี่เห็นไหมโอ้ไม่รู้มันดูออกไหมอะปกติมันจะเห็นเส้นเลือดตรงเนี้ยแต่เนี่ยเส้นเลือดมันหายไปแล้วแล้วมันก็พองๆแต่ก็ไม่ได้มีอาการอะไรนะคะ จริงๆข้างเนี่ยที่บอกว่ามันยังดี แต่เนี่ยวันนี้มันก็เส้นเลือดมันก็หายไปแล้วเหมือนกัน นี่คือบวม แต่ต้องดูว่าหลังจากเนี่ยจะบวมขึ้นกว่านี้ ไม่ค่อยเห็น ไหม คือเนื้อมันมาคุมตะตุ่มลงมาแล้วคือเนื้อมันปูดขึ้นมา บวม บวมขึ้นมาทับเส้นเลือดแล้วสำหรับเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยบวมเหมือนกัน แต่ว่าแพทเนี่ยไปที่โรงพยาบาลนะใครๆก็บอกว่าโอ้โหยังไม่นั่งรถเข็นเลยเหรอทุกคนบอกว่าแข็งแรงมากเลย ก็ถามว่าเพราะอะไรก็จะบอกเรื่องเดียวนะออกกำลังกายเป็นหลัก คิด นะ ว่ามันจะออกมา แล้วคุณหมอก็ชมนะ ใช่แต่คุณแท็ตตี้ดูหมอดูโอเคนะครับ อ๋อ ภาพรวมดูฟิสิกอลดูการหายใจดู ค่ะ ดีมากเป็นแฝดที่ร่างพันแฝดที่ดูคุณแม่ไม่เหนื่อยมาก แต่ว่าออกกำลังกายดีมาก เชื่อได้ค่ะออกกำลังกาย ปกติเนี่ยคนที่มานั่งคุยกับคุณหมอเนี่ยจะแบบหายใจถี่แล้วคือ แป๊ จะ บเดียว หอบ เหนื่อยละ เราก็ชื่นชมน้องแพทบ่อยนะว่าเอ้ยเก่งจังเลยนะมันแบบว่าเป็นคุณแม่ที่แข็งแรงมากๆเลยดีแล้วเพราะเขาก็ตั้งใจแบบมีวินัยในการไปออกกำลังกายมาก ห้ามขาดไม่ได้ ๆผมก็มีวินัยในการขับรถนิดนึงเหมือนกันอันนี้แหละคือทั้งหมดทั้งมวลที่ไปตรวจมา แล้วก็ยังไงคุณหมอก็ยังบอกว่าแต่ยังไงก็ประมาทไม่ได้ ก็ให้เฝ้าระวังเอาไว้ตามสัญญาณต่างๆ แล้วที่สำคัญก็เลยอยากจะให้เก็บของเตรียมเอาไว้ เพราะว่าบางทีถ้ามันฉุกเฉินเนี่ยเราอาจจะแบบตื่นเต้นนิดนึง าจะเตรียมอะไรได้เลย เออ เขาก็เลยคิดว่าโอเค ถ้างั้นเพื่อความสบายใจของเราทั้งคู่เตรียมไว้ก่อนดีกว่า แล้วก็เดี๋ยวมาจัดของด้วยกันมาดูว่าต้องเตรียมอะไรที่จะไปคลอดบ้างนะหนูมีลิสต์อยู่แล้วนี่ใช่ไหม ใช่ โอ แต่ เคไปเลยปุ่มโอ้ โตมาอะไรหญิงแล้วก็ขยายใหญ่มากเราก็เลยคิดว่าเราจะเซ็ตของเตรียมเราไว้ก่อน เผื่อไว้ก่อนเนาะ ฉุกเฉินใดๆเราก็จะแบบวับปุ๊บแล้วก็ไปเลยอย่างน้อยพี่แดงก็จะได้ไม่ต้องมานั่งแบบหนูจะเอาอะไรไปบ้างหนูจะเอาอะไรไปบ้าง ดีมาก ซึ่งมันเยอะ โอ้นี่อะไรนี่เปิดร้านขายกระเป๋าหรือเปล่าเนี่ยอ๋อมาให้ช่วยกันเลือกว่าจะเอาไซส์ไหนดี ใช่ครับ เราอยู่กี่วันถามก่อนจะได้มีในการตัดสินใจในการเลือกนิดนึง เราอยู่ทั้งหมด6คืนค่ะ อยู่6วันเนี่ยข้อดีก็คือคุณแม่พักฟื้นอยู่ในโรงพยาบาลที่มีคุณหมอมีพยาบาลคอยดูแล้ว อันที่2ก็คือว่าคุณพยาบาลเขาก็จะมาช่วยสอนในการที่อาบน้ำลูกการอยู่ลูกการเข้าเต้าสารพัดอะที่เกี่ยวกับลูกๆเด็กๆเนี่ยเขาก็มาช่วยแล้วเดี๋ยวเราจะมีพี่เลี้ยงด้วย ซึ่งเดี๋ยวคงให้พี่เลี้ยงไปอยู่ที่นู่นด้วยพี่ว่าแทนนี้
กลางเลยกัน ดูว่าจะต้องเอาอะไรไปบ้างมาแนะนำซิอย่างแรกเป็นยังไงบ้าง จดไว้ จดไว้ บ้านไว้ด้วย ดีมาก แล้วก็มีข้อมูลจดมาคร่าวๆนะคะ ซึ่งหลักๆเนี่ย1เราถามอากูนะคะ Google นะคะ เสิร์ชมา เสิร์ชมาว่าคร่าวๆน่าจะมีอะไรบ้าง2ถามผู้รู้ รู้คือใคร เช่นพี่ออยนะคะ เพื่อนมีลูกกันหมดเลย เพื่อนก็เพิ่งคลอดลูกไป ใช่ป่ะเพื่อนรุ่นเดียวกันหมด 3ถามโรงพยาบาลคร่าวๆว่าโรงพยาบาลเตรียมอะไรเราเตรียมอะไรบ้างคะ4ถามใจตัวเอง ว่าเราสะดวกใจแล้วเราก็แฮปปี้ที่เราจะติดของสัมภาระอะไรไปกับเราด้วย อย่าติดไปเยอะเลยนี่เกียจแบก เอาที่มันจำเป็นลูก อันแรกนะคะเราเตรียมตัวกลับบ้านก่อนเลย ก็คือชุดกลับบ้านหนูผ่าตัดหนูก็ต้องใส่ชุดเขาเรียกอะไรชุดคนไข้ ทุกวันแพทย์จะเป็นชุดที่โรงพยาบาลเลย ใช่ โอ้ยสบายชิลจัง ดีมากดีมาก เพราะฉะนั้นมันจะต้องเป็นของพี่อันเดียวซะส่วนใหญ่สิใช่ไหมก็หลุมหนึงเป็นของหนูหลุมหนึงเป็นของพี่อย่างเงี้ยเหรอ จริงๆเราสามารถใส่ชุดแบบถ่ายคอนเทนต์ได้นะสมมติถ้าเราอยากแบบมีถ่ายรูปครอบครัวอะไรนี้เดี๋ยวหนูก็จะเตรียมไปเผื่อด้วย ชุดสวยหน่อยไปเผื่อสักชุด2ชุดชุดกลับบ้านเผื่อไว้ดีแล้วก็ชุดน้องด้วย ถือว่าของหนูหลุมเดียวจัดการไปเลยเดี๋ยวนี้พี่เคลียร์เอง 2ชุดชั้นในให้นม พี่ใช้นมเป็นไงอะ คือชุดชั้นในปกติก็ตามเวลาที่เราดูแบบโป๊ะ รู้ได้ไงเนี่ย น่าเกลียด ไม่เคยดู ตัวคิดว่าเป็นแบบไหนชุดชั้นในให้นม โอเคมันก็คงเป็นชุดชั้นในนี่แหละแล้วก็สามารถที่จะแบ่งออกมาได้ไม่ทางใดทางหนึ่งทางนี้ทางนี้ทางนี้ นี่ชุดชั้นในให้นมเป็นอย่างนี้นะ เอาเรื่องดูนะครับ นี่อย่างนี้ตัวเคยใส่ไหม คือ สมมติ ลองได้มา นี่ชุดชั้นในให้นมเห็น โอเคอ่ะ เผื่อเพื่อนๆไม่รู้ เพื่อเป็นการทำความเข้าใจความรู้สึกของน้องอังก่อนนะคะเราก็ต้องจะลองดูนิดนึงค่ะ มันมีคลิป มันมีตุ๊กแป๊กแสดง แล้วก็ให้นมได้ตรงนี้ แล้วข้างในก็มีนี่เปิ อัน ด นี้ก็นมเราก็ออกมาตรงนี้เสร็จแล้วลูก2คนก็เปิดทั้ง2อันเลยอย่างนี้ ใช่เปิดอย่างนี้ได้เลย คลิปแล้วพอให้นมเสร็จก็ปิดไม่โอเคสะดวกสบาย อันนี้อะไรอ่ะอันนี้อะไรอ่ะ อันนั้นก็ชุดชั้นใน แต่มันทรงมันไม่เหมือนกันเลยลูก อันเนี้ยเหมาะกับเป็นชุดชั้นในสำหรับปั๊มนม จากข้อมูลนะคะเขาบอกว่าเราสามารถถอดคลิปนี้เพื่อให้นมได้เหมือนกัน แต่เครื่องปั๊มนมมันจะมีกลวย ซึ่งกลวยอ่ะอย่างเงี้ยมันก็จะล็อกมีไหม เดี๋ยวเรามาไลฟ์สดขายชุดชั้นในแล้วพี่ก็เป็นเหมือนหุ่นตัวหนึ่งที่หรือทำอะไรผู้ยิ่งยำอะไรกับพี่ก็ได้หรือแหกนู่นจากนี่ก็ได้เอาเลย นี่ ทำอะไรก็ได้ ใส่เดี๋ยวข้างในนี่เห็นไหมมันก็จะเหมือนล็อกอะล็อกมากกว่า อ๋อมันล็อกไว้ให้เราเลย เอาไปเผื่อ ทั้ง2อันนี้แหละพอแล้ว ก็ นะ เตรียมไปแล้วที่เหลือเราก็ต่อเรื่องนม ครับ ก็คือเครื่องปั๊มนม เครื่องปั๊มนมค่ะ อันนี้เนี่ยแล้วแต่โรงพยาบาลเลยบางโรงพยาบาลก็บอกว่าเตรียมไปก็ได้ค่ะไม่ต้องเตรียมก็ได้ค่ะ บางโรงพยาบาลเขาเน้นให้ลูกเข้าเต้าอย่างเดียว โดยที่ไม่ต้องปั๊มก็คือเน้นให้ลูกอยู่กับแม่สัมผัสแม่แล้วก็กินนมแม่ ก็หนูบอกว่าบางโรงพยาบาลแต่โรงพยาบาลเราอะ โรงพยาบาลเราจริงๆ หนูถามเขาก็คือไม่ต้องเตรียม แต่เราจะเตรียมไปเพราะจะให้เขาสอน อ๋อ วิธีการใช้ค่ะ เพราะเราใช้ไม่เป็น หนู จ้ะ ใช้ไม่เป็นค่ะ หนูเป็นคุณแม่มือใหม่ที่แค่หาข้อมูลเรื่องเครื่องปั๊มนมก็ยากมากแล้ว ยากยังไง มันเยอะมากแล้วมัน แล้วเลือกจากอะไร หนูตั้งไว้ก่อนว่าหนูเป็นคุณแม่มือใหม่ ที่ไม่เคยผ่านการปั๊มนมใดๆ หนูก็เลยเลือกจากเครื่องที่นุ่มนวลที่สุด ทุกคนบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าปั๊มนมมันแบบบางทีมันเจ็บกว่าที่คิด มันทรมานกว่าที่คิด เราก็เลยรู้สึกว่าถ้างั้นเราขอประสบการณ์แรกคือขอซอฟต์ๆไว้ก่อน เราก็ไม่รู้หรอกสุดท้ายเราต้องลอง แล้วถ้าไม่เวิร์กเราค่อยว่ากัน อีกอย่างหนึ่งเนี่ย อันนี้คือสิ่งสำคัญมากๆเลยคือ นี่เป็นครีมทาหัวนม ยังอยู่กับนมอยู่ หลายๆคนทักมาบอกมาว่าต้องมีเลยนะคะ บางคนเนี่ยบอกว่าให้ทาก่อนล่วงหน้า1 เดือนก่อนที่จะไปคลอดเนี่ย ให้เริ่มทาได้เลย เพื่ออะไรคะ กันหัวนมแตก ทำไมหัวนมจะแตก เพราะว่าน้องดูดแล้วน้องดูดแรงแล้วยิ่งถ้าผู้ชายผู้หญิงนะที่
พี่ออยบอกเลยว่าผู้ชายดูดแรงมากคือดูดเจ็บพอขนนมแตกอ่ะเราอ่ะคุณแม่ก็คือจะเจ็บเป็นแผลเป็นอะไรเลือดออกบ้างก็คืออันเนี้ยเป็นตัวที่คอยช่วยให้แบบขนนมไม่แห้งแล้วก็เพื่อให้การบรรเทาอาการแตกนั้นน่ะได้ดี แล้วอันเนี้ยก็คือกินได้ทีละ โอเคเดี๋ยวพี่ช่วยถ่ายทำไมได้เลย แต่อันเนี้ยเขาบอกว่าจริงๆมันทาแบบพวกริมฝีปากก็ได้นะ หรอลูกจ๋าพ่อพยายามลองให้หนูก่อนถ้ามันไม่อร่อยหรือรสชาติมันไม่ไหวจริงๆอ่ะ ไม่เคยชิม พ่อก็จะบอกลูกไว้ก่อนแล้วพ่อจะไม่ให้ลูกได้ลิ้มรสมันเลยนะแต่ถ้ามันพอไหวอ่ะก็คือผ่าน รสชาติเป็นไง มันเหนียวข้อแรก มันเหนียวมาก อันที่สองก็คือมันไม่มีรสชาติอะไรเลยครับ ถ้าเอารสชาติลูกน่าจะรับได้ ส่วนความเหนียวก็สุกใครสุกมันนะ มันจำเป็นอ่ะ อันต่อไปเราก็ยังอยู่กับเรื่องนมนะคะอันนี้เตรียมเอาไว้ก่อน ซึ่งสุดท้ายก็เหมือนกันคือไม่รู้จะได้ใช้หรือเปล่า มันคืออะไร เป็นตัวเกล็ดคอรัสซุมน้ำนม มันคืออะไรครับ ต้องบอกก่อนว่าคอรัสซุมน้ำนมเนี่ยมันคืออะไรมันคือเป็นน้ำนมสีเหลืองที่จะมีในช่วง 2-3 วันแรกเท่านั้นหลังจากที่เราคลอดลูก เก็บเพราะว่ามันสำคัญมากมันคล้ายๆเหมือนแบบเป็นแบบยาอาหารเสริมโสมหรือว่า เป็นโสมของน้ำนม ป่าลึกอายุประมาณ 1,000 ปีแต่แดนมันเป็นแบบ มันเป็นหลอด นี้มันเป็นหลอดแบบนี้ แล้ววิธีเก็บ คือ ไง จ ครับ ริงๆแล้วอ่ะอันเนี้ย มีวิธีใช้ไหมเนี่ย สเตอร์ไลท์มาแล้วด้วย วิธีการก็คือบางทีอ่ะน้ำนมเหลืองอ่ะมาไม่เยอะมากเขาก็เลยรู้สึกว่าทุกหยดเป็นหยดที่มีค่า สำคัญ มากๆสำคัญมากๆที่การที่แบบลูกได้แบบไม่กี่หยดอ่ะอย่างน้อยก็ดีกว่าไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ย โอเค แล้วอันนี้ก็เป็นวิธีการเก็บของเขาก็คือมันจะเป็นจุ๊บแบบนี้ใช่ไหมคะเปิดออกมาพอน้ำนมออกมาปุ๊บอะเราก็แค่บีบแล้วดูดมันเข้าไปอยู่ในนี้ อ๋อ เก็บมาอยู่ในนี้ แล้ แล้ว วก็ ก็กินแล้วก็คือ ก็หยดใส่ปากเลย หยดใส่ปากเขาได้เลย โอเคโอเค หรือเราจะเก็บเข้าตู้เย็นก็ได้คือจริงๆมันก็แทนแบบแทนไซลีนก็ได้แหละแต่อันนี้ก็เป็นสำหรับเก็บโดยเฉพาะเลยค่ะต่อไปนี้ค่ะ นี่อะไรนะ กันเก้งอนามัยจริงๆแล้วเราผ่าคลอดใช่ไหมคะหรือว่าคลอดตามธรรมชาติในวันแรกที่น้องออกมาแล้วเนี่ยเขาจะใส่ผ้าอนามัยแบบห่วงมาให้เรา ซึ่งมันค่อนข้างตรงกระเตงสามารถเลอะเทอะได้พี่แดนน่าจะรู้จักผ้าอนามัยปกติใช่ปะเวลาผู้หญิงมีประจำเดือนอะเป็นแผ่นๆ เป็นแผ่นๆยาวๆ ที่ แล้ว เขาชอบเรียกว่าก ลางปีกเสร็จแล้ว ข แบ น บ มปัง แต่ว่าแบบห่วงนั้นเป็นยังไง เราก็คิดว่ามันต้องเป็นห่วงรองน้ำค่ำใช่ป่ะเขาเรียกน้ำอะไรนะ ใช่เวลาคลอด น้ำอะไรนะน้ำข้าวปลาที่ไหลออกมาใช่ไหมครับผ่านทางช่องคลอดก็เนี่ยพอมันเป็นห่วงอยู่อย่างนี้ มันก็ต้องมีอะไรที่ในการรองรับตัวน้ำมันก็จะคล้ายๆถุงยางอนามัยได้มันก็จะเป็นห่วงปื๊บเป็นกลมๆแปะที่หน้าช่องปิดไว้ปื๊บมันก็เอามารวมกองกันปื๊บเป็นงวง แสดงว่าเวลาออกมาแล้วมันก็จะห้อยตรงเต็งเป็นน้ำอย่างเงี้ยเหรอคะในความหมายเลย มันไม่ควรนะแบบคุณแม่ไม่ควรมีงวงออกมาขนาดนี้ เอาเฉลยแล้ว เลยดีกว่า นี่เป็นแบบนี้แต่แดงเดี๋ยวเชื่อไว้ทุกคนดูเผื่อเป็นความรู้ใหม่ นี่มันจะเป็นอย่างนี้ค่ะ แบบนั้นอ่ะมันไม่เวิร์กแล้วมันก็กระตรงเตงแล้วมันมีการเลอะเทอะได้ง่ายๆ ก็เลยเป็นแบบนี้เขาเรียกว่ากางเกงอนามัยอะครับ แต่ว่ายังไงหนูก็ต้องมีโอกาสได้ใส่แบบนั้น แต่หลังจากที่เราเหมือนแบบถอดสายปัสสาวะแล้ว เราก็จะมาเปลี่ยนเป็นกางเกงอนามัยครับก็คือเป็นเหมือนคล้ายๆแพมเพิร์สเด็กเลย แล้วทำมาเพื่ออะไรข้อดีคืออะไรครับ ต้องดูก่อนว่าทำไมเขาถึงให้ใช้ผ้าอนามัยแบบห่วงทีละ เพราะว่ามันรัดรอบเอว 1 รัดรอบเอว 2 คือไม่ให้กดแผลความหมายคือถ้าเราใส่แบบนี้ใช่ไหมคะสมมติผ่าตัดเราอยู่แถวนี้ มันก็คือจะปิดคุมขึ้นมาได้เลย มันมา โดยที่ไม่กดทับแผลแล้วเขาก็จะยืดได้ อันนี้เป็นอันที่แนะนำเลยต้องพกไปถัดมานะคะ หลังจากที่เราใส่กางเกงอนามัยแล้วก็จะแนะนำต่อว่าให้ใส่เข็มขัดรัดหน้าท้องด้วยเลย เพื่อที่ว่าพอเราคลอดลูกมาเนี่ยเหมือนน้องออกไปแล้วแล้วข้างในจะมีโพรงด้วย แล้วก็ความหย่อนคล้อยของหน้าท้อง ไหนจะแผลอีกเราอ่ะจะรัดอันเนี้ยไว้รัดเหมือนสเตย์ รัดแน่นๆเลยเพื่อทำให้หนังมันติดกัน ใช่เป็นรัดแบบนี้สมมติไม่มีพุงโอ๊ยตอนนี้ติดไม่ได้อ่ะ มันแตกต่างกันกับไอ้ที่พยุงขัน ใช่ก็
เป็นตัวรัดหน้าท้อง เพื่อนไปปรึกษาไปเจอคุณหมอที่แบบเกี่ยวกับผ่าตัดนี่แหละเขาก็บอกมาเหมือนกันว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนที่มีแผลผ่าตัดในลักษณะที่เป็นช่องกวางเช่นผ่าตัดน่องผ่าตัดพุงอย่างเงี้ยพอผ่าตัดเสร็จในช่วงเดือนแรกเนี่ยถ้าเรารัดผ้าได้นานเท่าไหร่เยอะเท่าไหร่เนี่ยมีเปอร์เซ็นต์ที่ตัวผิวหนังเนี่ยมันจะไม่หย่อนคล้อยมันจะฟื้นฟูได้เร็วมากนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เราก็เลยให้ความสำคัญมากเพราะอยากจะให้ท้องของน้องชายเนี่ยเรียบเนียนสวยได้อย่างรวดเร็วเพราะว่าคุณแม่เขาอยากใส่ยีนส์ไว้นะ ข้อสุดท้ายก็คือเป็นข้อตามใจตัวเองนั่นก็คืออุปกรณ์แต่งหน้าทำผมครีม อ๋อเผื่อแขกมาเยี่ยม เปิดแขกมาสิเราจะปล่อยหน้าโสมไม่ได้นะ อ๋อแล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะพี่ว่าหนูก็คนแต่งหน้าแหละลูกออกมาจะได้แบบไม่ตกใจหน้าแม่แบบเพิ่งผ่าตัดครับ แรงมาก ก็ต้องแบบว่าอุ้ยแม่หนูน่ารักอุ้ยนี่มอง ไม่หรอกหลักๆเราเกรงใจคนที่จะมาเยี่ยมเรามากกว่าแล้วก็ เองใจมันมาเยี่ยมโอ้โหลงทุนสุด ปัดแก้มนิดนึงให้เขาเห็นว่าอุ้ยคุณแม่สดใสก็จะเป็นอุปกรณ์ที่ขาดไม่ได้นะคะทุกๆคนหรือว่าอันอื่นลืมไม่เป็นไรแต่อุปกรณ์แต่งหน้าเนี่ยห้ามลืม พอน้องพูดมาผมก็คิดว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญมากเหมือนกันนะ การที่แบบมีใบหน้าสดใสเนี่ยมันก็ช่วยทำให้พวกเรากระชุ่มกระชวยเพราะเอาจริงๆแล้วอะการที่เราเพิ่งผ่าตัดคลอดกันมาเนี่ยมันเหมือนเพิ่งผ่านช่วงเวลาระทึกมาเหมือนกันนะ ผ่านสงครามไหมคะมาสุด ถ้าเราแบบบิวหน้าของพวกเราให้มันเจอกันแล้วสดใสแฮปปี้อย่างเงี้ยแล้วว่าภายในมันก็กลับมาฟูขึ้นได้เร็วหน่อยเนาะใครเห็นก็สบายใจมาเจอพวกเรา ใช่จริงๆตัวก็ขอชุดหนูใส่ได้นะที่โรงพยาบาลถ้าเกิดตัวลืมจะเป็นใคร มันก็ตลกป่ะนี่เขามาเยี่ยมหนูแล้วไอ้ที่มันป่วยด้วยเหรอวะมันเป็นคนไข้2 คนยังไงวะ อีกอันหนึ่งที่จะเตรียมไปก็คือเป็นเอกสารก็จะแบบพวกสำเนาบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านซึ่งเอกสารทั้งหมดเนี่ยก็คือเตรียมไว้ให้น้องแหละเพื่อให้น้องอะรู้ว่าเกิดมาแล้วน้องจะอยู่ทะเบียนบ้านไหนใครเป็นคุณพ่อใครเป็นคุณแม่ซึ่งอันเนี้ยเดี๋ยวรายละเอียดเนี่ยโรงพยาบาลเขาก็จะบอกเราอีกทีนึงแต่ว่าที่สำคัญคือเราก็ควรจะต้องมีชื่อแล้วทั้งชื่อจริงและชื่อเล่นซึ่งตอนเนี้ยเอาจริงอะถ้าที่ดีก็ควรจะมีเพราะว่าเขาก็ต้องมีป้ายชื่อแปะแม่จะป้ายอะไรอะเด็กเอเด็กบีอย่างเงี้ยหรอ ว่าชื่อเนี้ยเป็นอันที่ผมอะกับน้องคุยกันมาตั้งแต่แรกเลยอันดับแรกเลยยังไม่สรุปเลยนะฮะ จะบอกว่าจริงๆว่ามันยากมากเพราะว่าเป็นผู้ชายและผู้หญิงแล้วเราก็ไม่รู้ว่าแบบเราควรจะลิงก์กับชื่อพ่อชื่อแม่ไหมหรือเราควรไม่ลิงก์ดีคือมันมีหลายอย่างแล้วแบบเวลาเรียกเราจะเรียกประมาณไหน คือตอนแรกเนี่ยผมก็คิดผมก็แบบนำเสนอไปเยอะแต่ว่าคนปัดตกหมดแล้วจนผมแบบหยุดคิดไปพักหนึ่งต้องรีบมาสรุปกลับมาคิดกันอย่างจริงใจแล้วเอาว่าคลิปหน้าต้องสรุปชื่อให้ได้แล้วล่ะ ใช่เพราะว่าเราจะคลอดน้องแล้ว ยังไงจำเป็นที่จะต้อง มันมี จบนะใช่จบจะเล่าให้ฟังว่าที่มาที่ไปต่างๆของชื่อมันเป็นยังไงแล้วว่าเราถกเถียงอะไรกันบ้างเกี่ยวกับลูกก็เดี๋ยวเล่าให้ฟังคลิปหน้าดีกว่าต่อโอเคคลิปหน้าเราจะรู้กันว่าสรุปลูกเราชื่ออะไรนะคะซึ่งเราจะรีบไปทำกันบ้านแบบด่วนจีไปรษณีย์จ๋าแบบเคาะว่าต้องเอาแล้วอะเพื่อที่ว่าโรงพยาบาลถามว่าลูกชื่ออะไรคะจะได้แบบมั่นใจแล้วก็ตอบได้ว่าลูกฉันชื่อนี้ค่ะโอเคคลิปหน้าเฉลยชื่อลูกครับผมแล้วเจอกันนะจ๊ะเอาละสรุปไปละเก๋มาก